คุณผู้ชมเนี่ยครับไปที่ปากช่องกันก่อนดีกว่านะฮะตอนนี้นักข่าวของเราคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยเนี่ยไปประจำการอยู่ที่นั่นนะครับไปดูความคืบหน้ากรณีสปก.นั้นออกเอกสารสิทธิ์ทับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ล่าสุดนั้นมีความคืบหน้านะครับที่ปรึกษาด้านกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพาเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานและก็ราษฎรผู้ครอบครองที่สปก.ที่ออกโดยมิชอบเนี่ยไปชี้จุดครอบครองที่ดินจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบความผิดปกติตั้งแต่การยื่นขอเอกสารครอบครองสปก.โดยเลขารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรแย้มว่ามีข้อมูลเชิงลึกว่ามีนายทุนรายใหญ่อยู่เบื้องหลังความเป็นมาเป็นไปอย่างไรไปติดตามจากคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยครับขอบคุณครับผมพาคุณผู้ชมมาชมพื้นที่ปฏิบัติการทวงคืนผืนป่านะครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของบ้านกุดหินนะครับตำบลบ้านกุดคล้าเขาวังหินหมู่5ตำบลหมู่4อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพาคุณผู้ชมมาดูปฏิบัติการที่นำโดยคุณธนดล สุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาดูหมุดปริศนาซึ่งเป็นหมุดของสปก.ว่าน่าจะมีการออกสปก.ออกหมุดโดยมิชอบนะครับพื้นที่บริเวณสภาพโดยรอบเมื่อกี้ที่ผมเดินมากับทางทีมงานของคุณธนดลแล้วก็เจ้าหน้าที่ปปทนะฮะเป็นพื้นที่เชิงเขาคุณผู้ชมนะฮะสภาพโดยรอบเนี่ยจะเป็นป่ามีต้นหญ้าคามีไม่น่าเชื่อว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่มีการออกสปก.ได้นะฮะนี่เป็นพื้นที่เชิงเขานะฮะกว่าผมจะมายืนมาตรงจุดนี้ก็ต้องข้ามลำน้ำลำตะคอนะครับมีการปีนขึ้นมาทางก้อนหินด้วยนะฮะเพื่อที่จะมาดูหมุดที่คุณธนดลนำชี้อยู่นะครับเป็นหมุดการออกสปก.โดยมิชอบมีผู้ครอบครองเอกสารสปก.คุณธนดลบอกว่าเป็นอักษรย่ออ่านะครับเดี๋ยวจะไปชมไปสอบถามรายละเอียดกับคุณธนดลล่าสุดเลยว่าพื้นที่สปก.ตรงจุดนี้ปัญหาของการออกคืออะไรตามผมมาครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโทษทีให้รอนานก่อนที่จะมาถึงตรงจุดนี้ในความรู้สึกของทางพี่ธนดลในฐานะประชาชนคนหนึ่งมันควรต้องออกเอกสารสิทธิ์ทำกินใดๆได้บ้างไหมฮะเอาตรงนี้ก่อนเลยคือจริงๆแล้วถ้าพื้นที่ตรงนี้นะครับพิสูจน์ได้ว่าเป็นพื้นที่ตามกฤษฎีกาเป็นเขตของสปก.จริงเนี่ยนะครับแล้วเป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรกรรมและประชาชนเข้าทำประโยชน์จริงๆเราก็ควรที่จะจัดสรรที่ดินดังกล่าวให้กับประชาชนแต่ถ้าทุกอย่างเนี่ยเรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นเขตของสปก.หรือไม่แล้วประชาชนได้เข้าการทำเกษตรกรรมหรือไม่เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะออกจุดนี้ย้อนไปนิดนึงเราเจอหมุดสปก.ตรงจุดนี้ครับมันออกได้ยังไงเพราะข้างหลังมันเป็นภูเขาสูงชันแล้วข้างหน้ามีแนวลำธารลำตะคองอยู่ทำไมถึงออกตรงนี้ได้มันพบความผิดปกติตรงไหนครับการออกตรงนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ออกเมื่อเดือนสิงหาวันที่7สิงหาปี2566นะครับไม่ได้ออกตามปัจจุบันออกมาแล้วฮะเกือบประมาณนัก 7-8 เดือนแล้วนะครับที่เห็นเนี่ยการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ไปออกรางวัลเนี่ยคุณจะต้องดูกฎระเบียบก่อนไอ้กฎระเบียบเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ให้ทำการเกษตรกรรมได้เช่นห้วยหนองคลองบึงพื้นที่เขาเป็นสภาพเป็นป่าเนี่ยเราจะไม่จัดสรรอยู่แล้วแต่สภาพอย่างที่ท่านเห็นนะท่านเห็นหินไหมครับท่านเห็นภูเขาไหมครับท่านเห็นป่านะครับตามระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินปี2564ไม่สามารถจัดสรรที่ดินดังกล่าวให้กับเกษตรกรได้อยู่แล้วมีการตั้งข้อสังเกตว่าการออกสปก.อยู่ในช่วงประมาณของเดือนที่ช่วงประมาณปีที่แล้วที่ท่านทำที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายังไม่ได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐมนตรีท่านเก่าหรือรัฐบาลท่านเก่าเป็นคนไม่ดีหรือบริหารงานไม่ดีนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุญญากาศที่ก่อนที่จะมีการตั้งรัฐบาลใช้เกิดขึ้นเมื่อกี้ที่คุยกันเห็นทางคุณธนดลบอกว่ามีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีอักษรย่ออ่างที่ครอบครองที่สปก.ตรงนี้หลักฐานที่มีอยู่จนถึงเวลานี้และข้างหน้านี่น่าจะนำพาไปสู่การดำเนินคดีอะไรได้บ้างไหมฮะคือต้องเรียนอย่างนี้ว่าก่อนที่เราจะได้ลงพื้นที่นะครับเรามีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปปนะครับแล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ปปทนะครับก็คือเข้ามาดูเนี่ยเนื่องจากตัวของผมได้รับมอบหมายจากท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะครับให้เข้าไปร้องเรียนตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สปก.นครราชสีมาว่าอย่างเงี้ยเข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่แต่เราตรวจสอบทั้งเอกสารแล้วนะครับเอกสารเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยแล้วก็เราก็มีพยานบุคคลนะครับที่ตอนนี้อยู่ที่สภ.หมู่ 4ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับในการสอบสวนในวันนี้ช่วงบ่ายต่อไปครับบริเวณนี้ยังมีหมุดปริศนา
อีกไหมฮะบริเวณเนี้ยคือตามที่เห็นนะครับตามที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นหมุดดังกล่าวก็ทั้งหมด29ไร่2งาน47ตารางวานะครับประมาณนี้นะครับที่เห็นนี่ก็หมุดก็ตามนี้เลยครับก็คือสปก.มีการปักหมุดทั้งหมดเนี่ย29ไร่ใช่ครับ2งาน47ตารางซึ่งเป็นข้างหลังคือเป็นภูเขาอันตรงนี้คือภูเขาภูเขาก็คืออยู่ข้างหลังเรารอบภูเขาแต่เดิมที่นี้เป็นที่ของหน่วยงานใดดูแลคือที่สปก.สามารถจัดสรรได้สปก.เข้าใจว่าเป็นที่ของสปก.แต่ภูเขาเนี่ยดูแลโดยกรมป่าไม้ครับก็คือมีการทับซ้อนกันไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบว่าเพราะพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่เหมือนบ้านเหวปะกั้งอันนี้เป็นพื้นที่ที่ระหว่างสปก.ติดกับกรมป่าไม้ครับโอเคขอบคุณมากครับคุณธนดลครับอันนี้ก็คือเป็นหมุดนะฮะหมุดอันนี้คือจะเขียนว่าสปก30พี่ธนดลอธิบายให้ผมฟังหน่อยตัวเลขอันนี้บ่งบอกอะไรได้บ้างคือหมุดสปก.เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นอันนี้เป็นหมุดเนี้ยเราก็จะอยู่ในการรังวัดแล้วภาพถ่ายว่าตรงนี้มันมีจุดอะไรบ้างแล้วก็จะมีหมายเลขนะครับก็คือตัวเลขคือตรงกับตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับนี่ครับเป็นจุดสุดท้ายเลยใช่ไหมอันนี้สุดท้ายเลยอันนี้ก็จะมองเป็นจุดสุดท้ายหรือจุดเริ่มต้นก็แล้วแต่ตรงนี้มองได้ครับคือหมุดตรงกับเอกสารสิทธิ์จริงแต่ออกผิดกฎระเบียบแต่ที่มาอาจจะโดยไม่ชอบครับครับโอเคขอบคุณมากครับคุณธนดล สุวรรณฤทธิ์นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมครับที่เจ้าหน้าที่นำโดยคุณธนดล สุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรแล้วก็เจ้าหน้าที่ของตำรวจปปปจากสอบสวนกลางปปทลงพื้นที่หลังจากที่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับพาสื่อมวลชนเนี่ยมาดูตั้งแต่ช่วงเมื่อสักเกือบ2 สัปดาห์สัก 7-8 วันที่แล้วนะฮะจากนั้นก็เป็นหน่วยงานของทางคุณธนดลเนี่ยได้ลงมาก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณช่วงสายๆนะครับทางทีมงานคุณธนดลเนี่ยก็ได้พาเจ้าหน้าที่ปปปเนี่ยไปลงพื้นที่ไปดูในพื้นที่ของบ้านเหวปากั้งนะครับอยู่ตรงไปทางพื้นที่อีกจุดหนึ่งที่มีการออกเอกสารสิทธิ์สปก.เป็นปริศนานะครับแต่ตรงจุดนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มีราษฎรเนี่ยมายืนยันแล้วก็ราษฎรเนี่ยพามาชี้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งจากการที่ตรวจสอบแล้วก็พื้นที่โดยรอบเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าเรียกว่าเป็นกลับมาเป็นพื้นที่ป่าโดยสมบูรณ์นะครับมีแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานรวมไปถึงราษฎรที่ครอบครองก็ยืนยันนะครับว่ามีสัตว์ป่ามีช้างลงมาอาศัยอยู่ลงมาอยู่ตรงบริเวณจุดนี้ซึ่งน่าจะภาพเนี่ยน่าจะปรากฏไปเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ก่อนที่ทางคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ยได้พาสื่อมวลชนมาลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะซึ่งจากนี้เดี๋ยวในช่วงบ่ายทางคุณธนดลแล้วก็เจ้าที่ปปปก็จะนำตัวราษฎรที่มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่สปก.ทั้งจุดเหวปะกั้งแล้วก็จุดนี้นะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าไอ้โม่งตัวอักษรย่ออ่างที่คุณธนดลอ้างถึงเป็นใครแล้วก็จะมีการสอบปากคำมีเจ้าหน้าที่ปปปเนี่ยมาทำการสอบปากคำที่สภ.หมูศรีในช่วงประมาณสักบ่ายโมงเป็นต้นไปซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับขอบคุณคุณพดุงศิลป์ศรีชโยนะครับที่ลงพื้นที่ไปนะเพื่อที่จะไปติดตามรายละเอียดต่างๆนะครับจากเหตุการณ์ที่เรียกว่าคนไทยนั้นกำลังให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับกับเรื่องของสปก.ครับสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้แหละค่ะที่มีการประชุมกันระหว่างคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะรวมไปถึงคณะกรรมาธิการเรื่องของกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติไทยเนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการพูดคุยกันในหลายภาคส่วนแต่ประเด็นเรื่องหนึ่งเนี่ยที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นเลขานุการของคณะกรรมาธิการที่ดินเนี่ยเขามีการสอบถามประเด็นเรื่องของการทุจริตหรือว่าข้อมูลที่ได้มาจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนมือแล้วก็มีการใช้ที่ดินผิดประเภทรวมถึงเรื่องของการทุจริตขณะเดียวกันเนี่ยยังชี้ได้ว่าวันนี้ที่ดินเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของเกษตรกรเพราะว่ามันมีกระบวนการทุจริตทำให้ที่ดินนั้นไม่ตกไปถึงมือของเกษตรกรถือเป็นปัญหาใหญ่จึงตั้งคำถามไปถึงสปก.นะคะว่าจะมีวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างไรจะมีวิธีในการป้องกันอย่างไรบ้างเหมือนกับที่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะก็ชี้แจงว่าวันนี้ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของแผนที่เนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าใครผิดกฎหมายหรือว่าใครผิดระเบียบ
ถ้าผิดระเบียบก็แค่ว่ากล่าวตักเตือน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่สปก.แล้วเขาสามารถดำเนินการได้อย่างเช่น เจ้าหน้าที่ไปรังวัดพื้นที่ป่าผิดระเบียบไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่ก็ต้องดูว่าถ้ามันอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้วผิดกฎหมายแบบนี้เจ้าหน้าที่รัฐต้องถูกดำเนินคดี ส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะจบอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปดูว่ากฤษฎีกาว่าเขาเคยมีการระบุเรื่องของเขตแดนอย่างไรบ้างถ้าประเด็นหลังจากนี้ไม่จบคงจะต้องไปจบในชั้นศาลต่อไปอีกประเด็นเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากเรื่องของรายชื่อบุคคลที่รับสปก.แล้วปรากฏว่าไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย10 รายพบว่าเป็นบุคคลที่มาจากหลายอำเภอและไม่ได้อยู่ในพื้นที่อย่างเช่นอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเขตปทุมวันกรุงเทพเขตประเวศเขตสวนหลวงเขตมีนบุรีอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีจังหวัดลำปางจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็จังหวัดบึงกาฬประเด็นเรื่องนี้แหละค่ะที่ต้องมีการตรวจสอบว่าได้ที่ดินของสปก.มาได้อย่างไรครับนอกจากนั้นเนี่ยคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเองเนี่ยครับก็ยังพูดถึงเรื่องของกรณีที่สปก.เนี่ยไปแจ้งความเอาผิดคุณชัยวัฒน์ที่ไปถอนหมุดสปก.4-01ที่เขาใหญ่คุณชัยวัฒน์บอกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซึ่งเป็นข้อดีนะเขายืนยันว่าเป็นหลักสปก.และเราไม่ต้องไปพิสูจน์เพราะปกติเราจะนำหลักสปก.ไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่าหลักมาจากไหนซื้อล็อตไหนใครเป็นคนจัดซื้อจัดจ้างและใครเป็นผู้รับแต่เมื่อเขาได้บอกว่าเป็นหลักของเขาและเขาได้มาแจ้งความดำเนินคดีกับตนเนี่ยตนไม่ได้กังวลเพราะจะได้มั่นใจว่ามันเป็นหลักของสปก.จริงๆที่มี2หลักที่ชี้แจงไปเมื่อวานนี้เนี่ยครับก็ฟังดูแล้วทำให้ไม่มั่นใจว่าหลักสปก.เนี่ยสามารถถือได้หรือใส่ถุงหิ้วไปที่ไหนอยากปักก็ปักใช่หรือไม่คุณชัยวัฒน์บอกว่าตัวเองเนี่ยอยากถามไปที่คุณวัฒนามังสิสารรองเลขาธิการสปก.เนี่ยว่าแผนงานสปก.เนี่ยในการออกไปรังวัดหรือการปักหลักต้องใช้แผนงานแผนเงินในการขนหลักไปปักให้กับชุมชนและต้องมีช่างรังวัดไปปักรวมถึงต้องมีแผนการดำเนินงานส่งผลงานด้วยท่านไม่ได้จ้างคนหรือมีแผนงานไปหรือให้คนหิ้วถุงสปก.เนี่ยไปปักตามใจชอบใช่หรือไม่ซึ่งในระบบราชการไม่สามารถทำได้ดังนั้นจึงต้องให้ความชัดเจนกับสังคมนักข่าวก็ถามว่ากรมอุทยานและกรมแผนที่ทหารยังถกเถียงถึงเส้นแผนที่ใช่หรือไม่คุณชัยวัฒน์บอกว่าใช่โดยเรื่องแผนที่กรมแผนที่ทหารพยายามจะโชว์ร่องรอยเพื่อให้เห็นแผนที่ย้อนหลังตั้งแต่ปี 2496 ซึ่งเราได้อธิบายตามแผนที่ที่เป็นตารางล็อกๆคือสวนป่าไม่ใช่ที่ให้ชาวบ้านเข้าไปทำกินตรงนี้เคลียร์และจบไปแล้วส่วนแนวเขตที่อ้างอิงหมุดเขายอมรับว่าเขาไม่ได้ยึดหมุดแต่ยึดจากฟิลบุ๊กข้างเคียงว่ามีร่องห้วยยาวหลาย10 กิโลเมตรสุดท้ายจบที่ตนได้ร้องขอกับคณะกรรมการเพื่อขอให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานสปก.กรมแผนที่ทหารกรมพัฒนาที่ดินฝ่ายปกครองลงไปรังวัดพร้อมกันในระบบที่เชื่อถือและยอมรับกันได้คุณชัยวัฒน์บอกว่าฉะนั้นแผนที่เดินหน้าต่อไปเนี่ยครับจะไม่คุยเรื่องแผนที่ทหารแล้วถ้าตนยอมรับได้ก็จะไม่มีไปถึงศาลปกครองหรือว่าฟ้องต่อไปถ้าลงในแผนที่และตนยอมรับก็จบซึ่งวันนี้ได้เห็นความคืบหน้าเห็นแววแล้วว่าจะจบแบบไหนอย่างไรการลงพื้นที่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยตนจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองรวมถึงมีฝ่ายปกครองร่วมลงพื้นที่ด้วยจะได้มีพยานยืนยันแนวเส้นเดิมเส้นทางที่ถูกต้องเป็นเส้นไหนแบบไหนที่ยอมรับและไม่ยอมรับโดยต้องยึดจากวิทยาศาสตร์คือยึดจากหมุดแผนที่กรมทหารโยงมาในแนวของพระราชกฤษฎีกาต้องมีเส้นสมมุติ1เส้นและจะจบเส้นใดเส้นหนึ่งไม่ใช่เดินทางฟิลบุ๊กแล้วยึดกล้องเขาร่องห้วยมาฉะนั้นการลงพื้นที่ครั้งหน้าจะเป็นการลงพื้นที่ร่วมกันเป็นข้อตกลงการทำงานร่วมกันไม่มีความขัดแย้งทุกคนหวังดีต่อประเทศชาติเชื่อว่าไปด้วยกันได้อย่างแน่นอน แม่จังหวะมันก็ดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้6 มีนาคมเขาสถาปนาสำนักงานสปก.ครบรอบ49 ปีนะครับที่เราอ่านกันเนี่ยนี่คือระดับของผู้ปฏิบัติการระดับของผู้ที่กำลังจะชนกันระหว่างคุณชัยวัฒน์จากกรมอุทยานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสปก.รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารที่จะต้องเข้าไปทำแผนที่ทหารแต่ถ้าระดับบนขึ้นไปนะ เมื่อวานนี้นะครับคุณประยูนอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขามีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อหาทางออกกรณีพิพาทแนวเขตที่ดินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่แหละครับพอประชุมหารือระหว่างปลัดกระทรวงเกษตรระหว่างคุณวิณโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการของสปก.คุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพย์และอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเสร็จเรียบร้อยเขาก็ออกมาแถลงกันอย่างนี้ครับเขาบอกว่าที่ประชุมเห็นพ้องร่วมกันนะครับ มีข้อตกลงคือ1
ประเด็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่2กระทรวงตกลงกันให้นำเข้าสู่การพิจารณาเรื่องแนวเขตที่ดินที่คณะกรรมการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน1/4,000หรือว่า one map ที่ผ่านความเห็นจากคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติแล้วหรือคณะอนุกรรมการที่มีการแต่งตั้งเพื่อแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินเรื่องแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จใน2 เดือนทั้งกรมอุทยานและสปก.มอบหมายเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตัดสินใจเข้าร่วมคณะอนุกรรมการดังกล่าวแล้วก็เสนอสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติพิจารณาเพื่อหาข้อยุติต่อไปข้อแรกก่อนเอาเขาใหญ่ก่อน2 กระทรวงเขามีการจัดตั้งอนุกรรมการแต่ละกระทรวงส่งคนที่ตัดสินใจได้เข้ามีเวลา2 เดือนครับ 2. กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจะต้องจัดส่งข้อมูลแผนที่ในรูปของเชฟไฟล์แสดงพื้นที่ที่คาดว่าจะมีการทับซ้อนพื้นที่ที่ควรแก้ปัญหาการอยู่อาศัยหรือทำกินหรือควรสงวนไว้ตามหลักวิชาการทางทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าพื้นที่เตรียมการประกาศเป็นเขตป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายและพื้นที่แนวป่ากันชนรวมทั้งพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การจัดที่ดินให้ราษฎรตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่26 พฤศจิกายน 2561เรื่องพื้นที่เป้าหมายและกรอบมาตรการแก้ไขการอยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่ป่าไม้ทุกประเภทเฉพาะพื้นที่ส่วนที่คาดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับสปก.ให้แก่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมคือถ้าคุณเมื่อกี้ทุกหน่วยเลยกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทางทะเลให้คุณส่งเชฟไฟล์พื้นที่ที่คาดว่าจะทั้งทับซ้อนพื้นที่ที่จะต้องแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยหรือพื้นที่ควรสงวนไว้พื้นที่เตรียมประกาศเป็นเขตป่าอนุรักษ์ให้กับสปก.ครับคุณจะต้องส่งให้กับสปก.พิจารณาแก้ไขหรืออนุรักษ์ไว้โดยไม่จัดสรรภายใน30 วันข้อ 3. ให้ความร่วมมือกับสปก.ในการแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาแนวเขตจัดที่ดินให้เกษตรกรกรณีเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยจัดให้แก่บุคคลใดตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในแต่ละจังหวัดโดยมีผู้แทนหน่วยงานกำกับดูแลที่ดินที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกันและ 4. กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและสปก.ให้แต่ละหน่วยงานแต่งตั้งคณะทำงานแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งสนับสนุนจัดที่ดินให้ประชาชนอย่างยั่งยืนนะฟังแล้วอุ่นใจขึ้นหรือกลัวมากกว่าเดิมมันก็เป็น3 แนวทางที่มีการพูดคุยไงการทำไมฟังแล้วกลัวมากกว่าเดิมนะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ